ทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวไอ้สกุชชี่แยกนะคะสกุชชี่แยกคือไม่ใช่สีแยกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะสกุชชี่แยกจากคลิปวิดีโอส่งสกุชชี่ไม่ใช่ส่งสกุชชี่แกะพัสดุสกุชชี่นะคะก็อันนี้จะเป็น1ชิ้นต่อ1วิดีโอเลยนะคะโอเคอันนี้เราจะมารีวิวพีชก่อนนะคะเดี๋ยวบีบรอบถุงให้ดูก่อนนะถ้ามีเสียงลมหรือว่าเสียงข้างนอกหรือว่าเสียงอะไรนะคะแบบรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะนี่โลมากนะคะเลยนะเป็นพีชเลยสีเหลืองนะคะนี่ดู not eat มีอะไรต่างๆนะคะเขียนว่า make in China นะคะคือChina ใช่ไม่ใช่แล้วนะคะเห็นไหมเอ่ยนี่นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยก็นะตอนนี้กำลังไม่รู้ว่าจะวางใส่พัสดุดีไหมฮ่าโอเคเก็บกันปิดโอเคนะคะเก็บไว้ค่ะเป็นคนที่แบบมีความเรียบร้อยไม่ใช่ละนะคะก็โอเคอยู่กันโอเคก็จะเป็นลูกพีชนะคะคือแบบกลิ่นมันหอมมากไม่ใช่ละค่ะก็เป็นกลิ่นลูกพีชแต่มันไม่เหมือนพีชไอบูมนะคะเข้าใจไหมเข้าใจแล้วนะคะเป็นกลิ่นลูกพีชแต่มันไม่แรงเกินนะแล้วมันก็แบบมันไม่ใช่กลิ่นลูกพีชไอบูมแบบเต็มนะคะแต่มันก็เป็นกลิ่นลูกพีชอยู่นะก็ข้างหลังสิเดี๋ยวเอาฉากมากันโอเคนี่นะก็จะเป็นลูกพีชนะคะคือสีมันจะสวยกว่านี้แต่อันนี้มันยังไงไม่รู้อ่ะนี่เป็นสีเหลืองมุกนะคะเหลืองส้มมุกนะคะโอเคมาเราจะมาลองบีบข้างหน้าก่อนนะคะเช็คดูตำหนิก่อนดูมีไหมไม่มีนะคะเราจะมาดูกันว่าผ่านไปกี่วันมันจะมีตำหนิไม่ใช่แล้วทำไมหน้าเราน่าเกลียดแต่ว่าไม่มีตำหนิไม่มีจะแบบพวกสีอะอย่างเงี้ยนะคะสีแล้วก็แบบสีพวกสีตรงใบไม้สีเขียวอะไรเกาะเต็มไปหมดเลยนะโอเคแค่นี้นะคะมันจะเป็นตำหนินะโอเคเดี๋ยวเรามาลองบีบกันเลยนะคะขึ้นนุ่มมากโอ้ยสโลว์มากวันดีงามอ่ะดูดิอยู่ทางนี้นะคะไม่กล้าบีบแรงเลยอ่ะไม่กล้าบีบแรงเลยนะคะจริงโอ้ไม่กล้าบีบแรงเลยบ้านี่นะคะก็คือมันนุ่มมากเลยนะชิ้นนี้เราจะบอกราคานะคะ390 บาทนะคะอันนี้คือเราสั่งจากราคาได้หมดเลยนะแต่ว่าเหมือนว่าที่แม่ส่งออเดอร์มาให้ดูนะคะคือเหมือนเขาลดราคาแบบลดราคาให้ทุกชิ้นเลยนะมันดีมากนุ่มดูดิคือสโลว์นะคะนี่นะคะพัดลมหายไปเลยอุ้ยยายตกกระจายนี่นะคะนุ่มสโลว์มากก็มาดูแพ็กเกจกันดีกว่าเอาเสียงพัดลมกลับมาแล้วนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นแบบลูกพีชลูกท้อลูกพีชนะคะก็นี่นะคือเราเป็นครั้งแรกที่เรามีสกุชชี่แล้วมีแพ็กเกจใช่แล้วนะคะเป็นอย่างนี้อุ้ย4 นาทีแล้วจะทำก็อย่างนี้นะก็ใครก็ซูมดูอ่านดูเอาเองนะคะก็ยังไงสำหรับวันนี้น้องแม่มุมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe ให้น้องแม่มุมด้วยนะคะก็จุ๊บนะคะอย่าลืมเอาแบบชวนเพื่อนมากด subscribe แล้วก็มาดูคลิปของแมงมุมด้วยค่ะยังไงก็บ๊ายบายนะคะ